นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติยืนเฝ้าดูคลื่นลมในทะเลบริเวณชายฝั่งบ้านนางเนียงตำบลคึกคักอำเภอตะกัวป่าจังหวัดพังงาที่มีคลื่นลมสูงในขณะที่ทางโรงแรมในพื้นที่ต่างเร่งขึ้นธงสีแดงเพื่อเป็นการแจ้งเตือนนักท่องเที่ยวห้ามลงเล่นน้ำทะเลอย่างเด็ดขาดหลังจากคลื่นลมทะเลมีความสูงถึง 3-4 เมตรทำให้นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ต้องลงเล่นน้ำในสระน้ำของทางโรงแรมเพื่อความปลอดภัยสำหรับกรมอุตุนิยมวิทยาได้รายงานสภาพอากาศภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองเกือบทั่วไป70%ของพื้นที่บริเวณจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลอุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร